ช่ไหมถ้ามันได้หมดแล้วเราก็เลยไม่ต้องมีอะไรแบบว่าเราว่าไงครับไม่หมดครับไม่หลอกพี่ซื้อต่อนะต่อนะไม่ต้องเป็นไม่ต้องดาวนี้นะ1 2 3 Pieces